งกามังคุจิและมังคุจิวิ่งเล่นกันอีกแล้ววันนี้อากาศดีจังเลยวิ่งสนุกมากๆเลยเนาะมังคุจิใช่แล้ววันนี้อากาศเย็นสบายๆเพราะคุณลมพัดมาตลอดเวลาเลยคุณลมใจดีจังเลยเนาะมังคุจิเดี๋ยวเราเล่นอะไรกันต่อดีล่ะเราเล่นซ่อนแอบกันไหมมังคุจิไม่ได้เล่นกันตั้งนานได้เลยได้เลยมังคุจิงั้นมังคุจิไปซ่อนนะเดี๋ยวมังคุจิจะเป็นคนหาเองมังคุจิไปซ่อนก่อนนะ 1 2 3 4 5จะหาแล้วนะเอ๊มังคุจิอยู่ไหนนะตรงไหนนะแถวนี้หรือเปล่านะเจอแล้วอุ๊ยตกใจหมดเลยอะมังคุจิมังคุจิซ่อนไม่เก่งเลยจริงๆอยากมีคนสอนให้ซ่อนเก่งๆจังเลยเดี๋ยวมังคุจิแนะนำให้มังคุจิใครที่ซ่อนเก่งๆเหรอมังคุจิก็คุณกิ้งก่ายังไงล่ะมังคุจิคุณกิ้งก่าคุณกิ้งก่าคุณกิ้งก่าคืออะไรใหญ่มังคุจิสงสัยว่าอะไรคือกิ้งก่าหรือว่าที่ทามาคอตจะไม่มีกิ้งก่านะคุณกิ้งก่าก็คือสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งมีหลายพันธุ์มากๆแต่ที่มาเคจิจะพาไปดูเป็นแบบที่เปลี่ยนสีได้นะมังคุจิโอ้โหเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอมังคุจิไม่เคยเห็นเลยน้องๆคนไหนเคยเห็นกิ้งก่าบ้างยกมือขึ้นหน่อย มานี่มานี่คุณกิ้งก่าน่าจะอยู่แถวๆนี้ล่ะนั่นไงเห็นไหมมังคุจิไหนอ่ะไม่เห็นเลยมาเคจิก็นั่นไงตรงใบไม้นั่นน่ะโอ้โหนั่นเองเก่งจังเลยนะคุณกิ้งก่า คุณกิ้งก่ากิ้งก่าหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า lizard l i z a r d lizard กิ้งก่าlizard กิ้งก่า lizard กิ้งก่า l i z a r d lizard เหมือนมากเลยมังคุจิแต่คุณกิ้งก่าพันนี้เรียกว่าคาเมเลียนมีความสามารถในการเปลี่ยนสีตัวเองได้เพื่อการพรางตัวและสื่อสารกับพวกคุณกิ้งก่าด้วยกันเองโอ้โหคุณกิ้งก่าเปลี่ยนสีอีกแล้วคุณกิ้งก่าเปลี่ยนสีได้ยังไงอะมาคิจิก็ผิวหนังแต่ละชั้นของคุณกิ้งก่าจะมีเซลล์สีต่างกันโดยแต่ละชั้นจะเป็นสีของแม่สีเลยล่ะอะไรคือแม่สีอะมาคิจิน้องๆรู้จักแม่สีกันหรือเปล่านะแม่สีก็คือสีหลักในการที่จะผสมให้เกิดสีใหม่สีต่างๆขึ้นมาได้โดยแม่สีจะมี3สีก็คือสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินนะมังคุจิสีแดงสีแดงสีเหลืองสีเหลืองสีน้ำเงินสีน้ำเงินโอ้โหสีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมาคิจิใช่แล้วใช่แล้วที่ผิวของคุณกิ้งก่ามีแม่สีทั้ง3สีเลยทำให้ผสมสีได้ตามที่คุณกิ้งก่าอยากได้เลยล่ะงั้นมังคุจิจะพาคุณกิ้งก่าไปเปลี่ยนสีในที่ต่างๆกันนะคุณกิ้งก่าสีส้มสีส้มสีชมพูสีชมพูสีฟ้าสีฟ้าสายรุ้งสายรุ้งคุณกิ้งก่าน่าจะเหนื่อยแล้วนะมังคุจิสนุกมากเลยขอบคุณคุณกิ้งก่ามากๆเลยนะมังคุจิรู้แล้วว่าจะไปแอบมาเคจิที่ไหนที่ไหนหรอมังคุจิก็ที่นี่ไงกองของผลกล้วยไงสีเหลืองเหมือนมังคุจิเลยทั้งพลางตัวทั้งอร่อยด้วย จริงๆด้วยทั้งสนุกทั้งอร่อยเลยนะมังคุจิ